ขั้นตอนง่ายๆขจัดขนด้วยหวีดแว็กซ์สตริปก่อนการแว็กซ์ไม่ควรทาครีมหรือน้ำมันใดๆที่ผิวใต้วงแขนสำรวจทิศทางแนวเส้นขนด้วยการส่องกระจกนำแผ่นแว็กซ์สตริปมาถูด้วยมือทั้งสองข้างประมาณ10วินาทีเพื่อให้แว็กซ์อุ่นขึ้นค่อยๆลอกแผ่นแว็กซ์ออกจากกันแปะแผ่นแว็กซ์สตริปใต้วงแขนช่วงล่างแล้วลูบแผ่นแว็กซ์สตริปจากบนลงล่างหลายๆครั้งให้แนบสนิทดึงแผ่นแว็กซ์ออกให้เร็วที่สุดในทิศทางตรงกันข้ามกับแนวเส้นขนจากนั้นทำเช่นเดียวกันกับผิวใต้วงแขนช่วงบนหลังแว็กซ์เสร็จใช้แผ่นทำความสะอาดวีด Perfect Finish ไว้เช็ดผิวให้ทั่วบริเวณเพียงเท่านี้คุณก็จะมีผิวเรียบเนียนยาวนาน28 วันเผยผิวสวยมั่นใจในทุกวัน